นี่เป็นน้ำตกนะครับซึ่งเป็นของชาวบ้านในกำมะลาซึ่งเป็นน้ำตกที่ต่อไปจะทำเป็นชุมชนท่องเที่ยวนะครับโดยที่จะพานักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นมาพักบนนี้มามีแคมป์บนนี้แล้วก็มีน้ำตกให้อาบแล้วก็จะมีปิ้งย่างเพื่อจะทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดแต่ที่จะได้ดื่มด่ำกับความเป็นธรรมชาตินะครับโดยที่ชาวบ้านสร้างกันขึ้นมาเองโดยมือไม่มีเครื่องจักรไว้นะครับ